นี่ปลานีโม่หรือปลานีโม่นีโม่นี่ปลาลูกนี่ปลานี่ปลาลูกปลาสวนสัตว์น้ำสวนสัตว์น้ำอะไรลูกอุ้ยนี่แมงดาทะเลดินี่ไงแมงดาทะเลแมงดาปลากระเบนอยู่ข้างในอันนี้แมงดาทะเลปลากระเบนเป็นตัวใหญ่เท่ากระดกต้นจริงเลยต้นปลอมปะปลาฉลามปลาฉลามไปแล้วปลาฉลามนี่ครับแมงดาทะเลเทียบเลยนี่ไงปลาไข่จุดแดงปลาอมไข่ไปเรื่อยๆไปดูปลาใหญ่ไปดูปลาไหลไฟฟ้าผมชอบดูมันช็อตนี่ครับอันนี้แมงกะพรุนนี่แมงกะพรุนนี่แมงกะพรุนเห็นไหมเนี่ยใช่ดีกว่าใช่นี่ลอยอยู่เนี่ยนี่ครับปลากระพรุนเพียบเขาไม่ได้เรียกปลาเขาเรียกแมงกะพรุนปะนู่นไงแมงกะพรุนปลาสวยปลาสวยมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อให้เบิ่งมีโอกาสกันมาเบิ่งเด้อนี่แมงกะพรุนแมงกะพรุนนี่ไงตัวใหญ่ๆอยู่นี่นี่ไงครับแมงกะพรุนโอ้มันเปลี่ยนสีแล้วคนถ่ายรูปดิเปลี่ยนสีแล้วเอามาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแล้วทำหาแม่ทำหาแม่ก่อนยี่ดูแมงกะพรุนอันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยปลาสินสมุทรปลาผีเสื้อเกล็ดมุกปลาผีเสื้อขอบทองปลาผีเสื้อขอบขาวปลาผีเสื้อครีบยาวปลาเขียวพระอินทร์ปลาเกล็ดไข่มุกปลาขี้ตังเบ็ดหัวเรียบมีทั้งนั้นเลยมีหมดเลยขอหน่อยนะวันเดี๋ยวจะคอยไปบนกระป๋องไม่สั่งไอ้จับพ่อพี่มันเหมือนปลาลองจับให้น้องเขาคือจอยเหรอโอ้ปลาสวยไปแล้วถ่ายรูปให้ปานบ้านได้ยังมาเด้อแล้วเล่นหนักไปดูเดี๋ยวเจ็บเป้านี่ปลาอะไรเนี่ยปลาตะกรับไม่ใช่
ปลาอุบปลาอุบอันนี้คือปลาอุบอันนี้คือปลาอุบครับอันนี้ปลาตะกรับปลาตะกรับ แต่ดูไอ้ตัวนี้ดิเนี่ยไอ้ตัวนี้นะ นี่ปลาอะไรปลาข้างตะเภาปลาเฉลียบหรือปลาอะไรนี่เป็นฝูงอันนี้ปลาอะไรอันนี้ปลากดคังนี่ตัวนี้สวยดีเว้ยมันมีโม่เนี่ยมีโม่นี่ มีโม่ มีโม่ลูกนี่มีโม่นี่ดูมีโม่กันลูกไหนมีโม่มีโม่มันนี่คือฉลามปลาฉลามครีบดำนี่แหละที่อร่อยๆอ่ะ นี่แหละ ปลาฉลามตัวใหญ่อะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับปลาฉลามก่อนนะถ่ายรูปกับปลาฉลามนะชี้พี่จับปลาฉลามนะจับปลาฉลามนะ ปลาฉลาม จับปลาฉลามนะ มีเรือเก่าเรือแตก นี่มา ตัวนี้ตัวใหญ่เลยปลากระพงราดพริก ปลากระพงราดพริกนี่คือปลาไหลทะเลครับ ไหน นั่นไงลายๆอ่ะ นี่ไงหัวมันนี่อยู่ตรงนี้นี่ไงเนี่ย นี่หัวมันพงาบดูนี่งาบโอ้ยต้มสุกๆอร่อยมากครับเลย กูกินไม่ได้เลย ตัวน้อย ไหนดูก่อน ๆไหนขึ้นบนนี้ เอามาน้ำมันหายไปไหนหมด หัวของเพิ่งเนี่ย ไหน นี่ไง โอ้ยมันอยู่นี่ น้ำไหนฉลาม เป้าที่ปลาปลาปอกเป้า นี่ม้าน้ำมาดูม้าน้ำนี่ แล้วปลารู้จัก นี่ปลานี้ก็แซ่บนี่ งูจอดดิหัวงู นี่ปลาอะไรนี่พี่รู้จักเดี๋ยวดูอ่ะปลาไหลสวนลายจุดนี่ปลาปักเป้าดูปลาปักเป้าดูพวดนี่ปลาปักเป้าอันนี้คือหอยงวงช้างหอยงวงช้างฟอสซิลนี่ฟอสซิลที่มีชีวิตว่ามันกระดูกกระดิกด้วยอ่ะเอ็กอุ้มลูกยี่ข้าวด้วยค่ะลูกยี่พี่กัน มา นี่คืออะไร ไม่เอาเนี่ยลูกโป่งเนี่ยเอาหัวมาเสีย นี่ปลาหมอยักษ์เข้าไปดู ในปลาอยู่ ปลาหมอยักษ์ ก็เป็นพาน้องเดินตรงไปจะเป็น อันนี้คือปะการังเมนบอปะการังที่มีชีวิตนี่เห็นไหมนี่ไงมันดิ้นได้เห็นไหมเนี่ยมันดิ้นได้ปะการังมีชีวิต ไม่เด่นยังไงลงน้ำพัด น้ำบนไงปลาหมอยักษ์ครับตอนนี้เราอยู่ใต้ทะเล ทำเหมือนนะ เราอยู่ใต้ทะเล ก็ทำเหมือนเลย มีเรือยักษ์ด้วยปลาฉลามโอ้โหปลาหมอยักษ์ฉลามยักษ์ด้วย
อนนี้เราอยู่ใต้ทะเลลึกประมาณ 70 ไมล์ ปลาหมอยักษ์ปลาหมอยักษ์โอ้ปลาหมอยักษ์มันมาแล้ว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 นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งรู้ไงปลากระเบนนะเรียกปลากระเบนมาแล้วมาแล้ว ถ่ายหัวลูกสาวเพิ่มเลยนะมันจะเป็นหัวคนแล้วนั่นน่ะ อุ้ยมีหัวคนด้วยเอาไปอังไว้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวปลากระเบนไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไง ว่าถ่ายพี่ชายได้ไหมน้อง มันแย่งอาหารกันครับขอให้อาหารครับอยู่ใต้ทะเลปลากระเบนมาแล้วนี่คือการให้อาหารปลาดูพี่เขาให้อาหารปลาเห็นไหมนู่นเห็นไหมนั่นพี่เขาอยู่บนเขาน่ะบนหินน่ะเย้เห็นไหมน่ะไป